วัสดีค่ะพี่น้องดูเมียตัวเราสิคะมันอยู่นอนติดแหมนอนสบายเหลือเกินเนาะหืมฮะนอนสบายไหมอืมทักทายหน่อยสิหืมเออทักทายหน่อยทักทายหน่อยสิแหมหลับสบายเหลือเกินนะอืม